โล YouTube สบายดีมื้อเพื่อนมื้อนี้สิมารีวิวมง Hoco Smart Watch น้ำลายกระเด็นนี่ที่ชาร์จของมันจะเป็นแม่เหล็กดูดเนาะถ้าเอาเข่าบ่ถึกเบื้องหรือปีนเบื้องก็มันจะยันออกเนาะยู่เข่ากับบ่เข่าเนาะถ้าถึกเบื้องมันจะดูดปั๊บเข้าเลยเนาะแบบซี่เนาะการชาร์จง่ายๆเนาะแล้วก็มีเต้าเสียบคือไทยเบิ่งละเนาะนี่เต่าเสียบคือเสียบเขาเสียบซัดมือถือธรรมดาธรรมดานะแต่มันก็จะขึ้นเต็มมันจะขึ้น4ขีดแบบซี่เวลาชาร์จมันก็จะเลือนแบบซี่นะมี4ขีดแบตเตอรี่นะแนะนำเลยบุคคลเปิดอัตราการเต้นของหัวใจไว้นะถ้าเปิดมันจะเปื้องหลายนะเบิดไวนะแบตเบิดก็จะมอดไวนะการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนี่ก็คือรูปสมภายนอกนะหน้าพอสมควรกันน้ำได้อย่างดีเลยแหละเนาะ water resistor ภาษาปากีสถานก็ตกเนาะกันน้ำนี่ก็ซื้อยี่ห้อของมันเอากลับหัวเบื้องนี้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  Hoco แล้วก็หรืออ่านว่าอะไร Hoco Hoco ดูอ่านได้ช่างเถอะเว้ยนี่เนาะหน้าปัดมันสกินมันเลือกได้หลายแบบเนาะอันนี้คนมักเป็นเชียวเขียวแบบซีเนาะไปหาเลือกเอาเองเนาะทางเลือกฟังก์ชันมันเปลี่ยนได้เนี่ยฟังก์ชันมันอยู่นี่นะจะมีโหมดตั้งโทรเมียงอินเมียงว่าอ่านทั้งบ่ออกไว้การแจ้งเตือน BT Bluetooth Sleep หัวใจ Running ถ่ายภาพก็ลองจะเห็นจังได๋ว่าถ่ายภาพภายบ่เป็นเว้ยเพลง Loss Alert Temp Motion History โมงปุ๊กนาฬิกาจับเวลาปฏิทิน Calculator เครื่องคิดไล่ Language ภาษาเนาะติดตั้งแอปเล่นอื่นเนาะเขาไปเล่นเอานะลองซื้อมันเล่นเอานะที่หอก็บอกไปแล้วเนาะ Hoco Smart Watch นะตามนี้นะแอปของมันก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าถ่ายรูปคอยลองเลยเฮ็ดจังได๋วะไปรูปบอกเลยกล้องก็บ่เห็นมันไปถ่ายรูปไปจังได๋มันมีฟังก์ชันว่าถ่ายรูปนี่หน้าตาจะเป็นมันจะมีบอกวันเนาะเดือน Monday Tuesday เนาะก็เดือนวันจันทร์คันพุธแล้วก็บอกโมง PM แล้วก็บอกสเต็ปการก้าวขาของเขานะจากกิโลเมตรเขาไปมือหนึ่งแล้วก็อัตราการเต้นหัวใจแต่ก็ปิดไว้แต่มันก็ยังขึ้นอยู่ก็แปลกธรรมดามันจะมีไฟอยู่กล้อง3อันนะครับเปิดไว้บุญหาเสือเนาะมันวัดสเต็ปได้มือหนึ่งคอยอยู่บ้านเขาไปใส่แล้วก็เห็ดเวียดซอยแต่เอื้อยคอยนะย่างไปย่างมาแต่ในเฮือนบางเถื่อก็สี่ห้ากิโลเมตรก็มีในบางมือหนึ่งนะมือหนึ่งนะเอออย่างกลับไปกลับมาในเฮือนเฮ็ดเวียดก็ฮอดเลย4 5กิโลเมตรมันนับสเต็ปการก้าวอย่างของเฮาอ่ะนะแต่ละมือคักๆอยู่เนาะนี่ใส่ก็ประมาณนี้ก็ใส่แขนคอยคนเป็นคนแขนคอขังใหญ่เนาะเฮาสั่นมานี่มันจะขึ้นมาแล้วเนาะมันจะมันหน้าตามันจะเวลามันพักหน้าตอบ่ทันนี้นําไป